like คอมเมนต์และกด subscribe นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Hello and welcome to Inspire Sunshine where you can learn English very easy, efficiently and fun วันนี้ค่ะเก๋จะมาชวนเพื่อนๆออกเสียงตัว R หรือเสียงนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นตัวที่ยากมากแล้วมันไม่ใช่ยากเฉพาะกับเด็กไทยแต่ว่ามันยากกับเกือบจะทุกๆคนเลยรวมทั้งถึงเด็กอเมริกันหลายๆคนที่มีปัญหาในการออกเสียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว R แล้วก็ตัว L นะคะทริคของการออกเสียงตัว R ให้ชัดเจนเนี่ยมีอาจารย์2 ท่านเคยสอนเก๋ไว้2 แบบนะคะคือคนแรกบอกว่าให้ออกเสียงตัว E เพราะว่ามันจะช่วยให้เราอยู่ position ได้ค่อนข้างจะถูกต้อง E ear อีกท่านหนึ่งบอกว่าให้ออกเสียงคำว่า paper 2 ตัวนี้จะช่วยให้ลิ้นของเราอยู่ในที่ถูกต้องได้เพราะตัว R เนี่ยตัว R เนี่ยนะคะตัวเนี่ยเสียงของมันจริงๆแล้วตัวที่ทำงานเยอะที่สุดคือลิ้นและกล้ามเนื้อช่วงนี้ค่ะฟันของเราเนี่ยจะไม่ได้แตะกันเลยแล้วลิ้นเนี่ยไม่ได้แตะส่วนไหนเลยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะพอยต์ขึ้นข้างบนจะแบบมันจะเคิร์ฟประมาณอย่างเงี้ยนะคะคือลิ้นจะประมาณอย่างเงี้ยจะไม่ได้แตะข้างบนไม่ได้แตะข้างล่างแต่ว่าจะพอยต์ขึ้นข้างบนแล้วเวลาพูดออกเสียงเนี่ยเหมือนเราดึงลิ้นเข้ามาดึงลิ้นเข้ามาแล้วก็พอยต์นิดนึงpaperนะคะแล้วให้สังเกตว่าการรูปปากของเราเนี่ยมันจะขึ้นมันจะเขาเรียก round our mouth คือปากกลมๆปากมันจะแบบจู่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าตัว R อยู่ตรงไหนถ้าตัว R เป็นตัวอักษรตัวแรกของคำนั้นอย่างเช่นคำว่า rain ก็ปากเราก็จะ round มากกว่ามาดูกันนะคะมาลองกันแล้วตัวนี้ปากเราจะไทท์ที่สุดลิ้นเราก็จะแบบเรียกว่าไทท์ที่สุดrun rest ride แล้วถ้าตัว R อยู่ตัว R อยู่ตรงอื่นที่ไม่ใช่ตัวแรกอาจจะเป็นตัวที่2หรือที่3การที่ปากของเราจะราวหรือว่าจะดุแบบจะตึงๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปค่ะอย่างเช่นคำว่า proud ก็จะไม่ต้องแบบ lips ก็ไม่ต้องราวมากอะค่ะ proud เพราะว่าตัว R ไม่ใช่ตัวแรกใช่ไหมคะอย่างคำว่า paper ตัว R ก็ไม่ได้ราวมากแล้วลิ้นมันก็จะดึงเข้าไปแล้วแต่จังหวะนะคะลองฝึกกันค่ะ run proud paper เอาละค่ะหวังว่าทริปนี้จะมีประโยชน์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบาย